วันนี้ผมจะมาเทรดทองคำด้วยไทม์เฟรม1นาทีเป็นการเก็บสั้นแบบเข้าเร็วออกเร็วรู้ผลไม่กี่นาทีใช้แค่อินดิเคเตอร์ซิกแซกตัวเดียวบนมือถือเหมาะมากสำหรับสายซิ่งที่มีเวลาเฝ้าจอและไม่ถนัดดูหลายไทม์เฟรมเป็นการประยุกต์มาจากแนวทางก่อนหน้านี้ว่าถ้าเล่นสั้นจริงๆต้องโฟกัสอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดให้ดูแบบเคสออเดอร์จริงๆว่ามีวิธีคิดและตัดสินใจยังไงบ้างนะครับโดยก่อนจะเข้าเนื้อหาเราต้องมีบัญชีเทรดกันก่อนโดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะใช้บล็อก XM ที่เปิดมานานกว่า15ปีกราฟเสถียรมีโบนัสเงินให้เหมาะสำหรับคนเริ่มต้นโดยการลงทะเบียนง่ายๆสามารถทำตามได้เลยหลังจากคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เข้ามาหน้าระบบ XM ติ๊ก3ขีดขวาบนกดเริ่มต้นเลยก็ให้เลือกประเทศไทยกรอกอีเมลของเราและตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยส่วนรหัสพันธมิตรจะใส่หรือว่าไม่ใส่ก็ได้ส่วนตัวผมแนะนำให้ใส่นะเวลามีโบนัสเงินคืนหรือว่าสิทธิพิเศษต่างๆก็จะได้รับด้วยนั่นเองซึ่งในคลิปนี้นะก็จะมีรหัสพันธมิตรนะก็จะแนะนำให้กรอกเป็น MTT 123หลังจากนั้นกดติ๊กถูกลงทะเบียนกันได้เลยทีนี้หลังล็อกอินมาแล้วเราก็จะมาเปิดบัญชีจริงในการเทรดกันให้กดตรงบัญชีเลือกบวกกดบัญชีจริงเลือกเป็น MT Fight ประเภทบัญชีเริ่มต้นแนะนำเป็น Standard ส่วน Leverage 1 ต่อ 1,000 สกุลเงิน USD และที่สำคัญรหัสพันธมิตรอย่าลืมกรอก MTT 123เพื่อให้ได้โบนัสสิทธิพิเศษแล้วติ๊กถูกดำเนินการต่อแล้วตั้งรหัสผ่านให้เรียบร้อยหลังจากเปิดพอร์ตแล้วเราก็สามารถเติมเงินฝากเงินผ่านช่องทางเหล่านี้ได้เลยที่ง่ายที่สุดในตอนนี้ผมก็จะแนะนำเป็น Mobile Banking เลือกธนาคารจำนวนเงินที่ฝากแล้วติ๊กถูกสแกน QR Code ให้เรียบร้อยแค่นี้ก็เป็นการเติมเงินเข้าพอร์ตได้แล้วนะครับหลังจากนั้นเราจะมาหน้าจัดการเลือกข้อมูลบัญชีหน้านี้ก็จะแสดงข้อมูลเซิร์ฟเวอร์หมายเลขเทรดที่เราจะนำไปล็อกอินบนแอป MT Fight นั่นเองก็สามารถโหลดผ่าน App Store Play Store หลังจากนั้นเลือกเซิร์ฟเวอร์เชื่อมกับ XM แล้วกรอกลงชื่อเข้าใช้หมายเลข ID เทรดแล้วรหัสผ่านที่ตั้งมาแค่นี้ก็เป็นการเชื่อมต่อเรียบร้อยสามารถเริ่มต้นเทรดได้แล้วนั่นเองสำหรับแนวทางเทคนิคที่ผมใช้จะเป็นการเทรดตามเทรนระยะสั้นๆโดยการตั้งค่ากราฟเข้ามาเลือกซิกแซกแล้วเซตค่าตามนี้เลย5 5 3แล้วรูปแบบสีเลือกตามสีที่ชอบได้เลยหลังจากนั้นกดบันทึกขวาบนแค่นี้ก็เป็นการเซตอินดิเคเตอร์ที่จะใช้เทรดในคลิปนี้แล้วนั่นเองเรามาดูออเดอร์จริงในการเทรดวันนี้กันนะครับเปิดกราฟมาอย่างแรกให้เพื่อนๆโฟกัสแค่2สวิงล่าสุดนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็ทำการวัดระยะห่างอยู่นะระหว่างสวิงไฮมาถึงสวิงโลด้านล่างของสวิงก่อนหน้านี้ว่ามีระยะห่างกี่จุดนะครับซึ่งที่ผมแนะนำนะต้องประมาณ700จุดขึ้นไปนะถือว่าใช้ได้นั่นเองอย่างตอนนี้เนี่ยผมวัดจากสวิงไฮลงมาหาสวิงโลนะครับก็ได้ประมาณ 1,000 กว่าจุดเลยนะถือว่าสวิงนี้ผ่านนะครับหลังจากนั้นผมก็ลากเส้นแนวนอนมาไว้ตรงสวิงด้านล่างสุดหรือว่าสวิงโลที่โดนทำลายหรือว่าสามารถเกิดบอสในสวิงย่อยลงไปได้นั่นเองทำให้ได้จุดไฮและจุดโลของสวิงซิกแซกอันใหม่ล่าสุดซึ่งผมก็จะใช้ในการวัดระยะแล้วก็ในการวางโซนนั่นเองนะครับโดยการวัดระยะในส่วนของสวิงนะครับก็ต้องเกิน700จุดเช่นกันนะถือว่าสามารถใช้เทรดได้นะครับถ้าเกิดว่าต่ำกว่าในส่วนของ700จุดเนี่ยจากที่ผมแบ็กเทสในส่วนของ1นาทีมาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเวิร์กนะเพราะว่าโซนที่วางมันจะแคบนะฮะแล้วก็สามารถไปโดน SL ได้ง่ายนั่นเองดังนั้นแนะนำให้ใช้ประมาณ700จุดขึ้นไปอย่างตอนนี้เนี่ยผมก็วัดระยะได้ประมาณ700จุดนะครับถือว่าใช้ได้นะหลังจากนั้นผมก็ทำการวางในส่วนของฟิโบเลยนะก็ในจังหวะนี้นะมีการทำในรูปแบบขาลงนะครับผมก็จะตีจากจุดไฮลงมาหาจุดโลของสวิงซิกแซกล่าสุดอันนี้ก็จะได้โซนรอคอยคีย์เลเวลแล้วนั่นเองหลังจากนั้นก็สามารถวางในส่วนของเซลล์ลิมิตได้เลยนะอย่างตอนนี้เนี่ยผมก็วางตรง 38.2 50แล้วก็ 61.8 วางไว้ทั้งหมด3โซนนะครับซึ่งก็จะฟิกหลอดไว้ที่ 0.2 หลอดทั้งหมดเลยนะซึ่งต้นทุนในวันนี้นะครับมีในพอร์ตประมาณ470กว่าเหรียญนะครับแล้วก็ตอนนี้กราฟก็สามารถมารับตรง 38.2 ได้เป็นที่เรียบร้อยขึ้นมาแต่ปุ๊บเนี่ยมีการย่อลงเลยนะฮะซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเข้าทางเรานะครับเพราะว่าเราเทรดขาลงอยู่นะซึ่งถ้าเกิดว่ามารับได้ออเดอร์เดียวนะหรือว่าถึงโซนเดียวแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่นะถ้าเทรด1นาทีนะครับผมก็จะทำการวาง TP นะครับไว้ตรงสวิงโลด้านล่างสุดเลยนะครับหรือว่าจะลากในส่วนของ SL มากันหน้าทุนไว้ตรง
23.6 นะครับก็จะได้ปิดประตูขาดทุนสำหรับออเดอร์นี้นะครับซึ่งตอนนี้กราฟเหมือนกับว่าใกล้จะลงมาถึง TP แล้วนะครับใกล้แล้วนิดเดียวลงมาถึง TP เป็นที่เรียบร้อยอย่างสวยงามเลยนะมีการทะลุลงไปอีกด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรนะถือว่าถึงในส่วนของเป้าหมายที่เรากำหนดไว้ตั้งแต่แรกนะครับสรุปในส่วนของหน้าเทรดเซตอัพนี้อีกรอบหนึ่งนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ตามยังไม่ทันอย่างแรกเลยให้โฟกัสแค่2สวิงก่อนนะครับอันนี้คือสวิงเก่าและอันนี้คือสวิงใหม่ล่าสุดยังไม่ต้องสนว่าก่อนหน้านี้กราฟจะวิ่งมาในรูปแบบไหนให้เพื่อนๆวัดระยะในส่วนของสวิงเก่าก่อนนะครับว่าถึง700จุดไหมอันนี้สำคัญนะถ้าถึง700จุดเราถึงจะไปต่อนะแต่ถ้าไม่ถึง700จุดเราจะตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก็คือจะไม่เทรดต่อถ้าเกิดสวิงใหม่ก็จะไม่เทรดนะครับถือว่าไม่เข้าเงื่อนไขนั่นเองอันนี้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับอย่างเคสนี้ถึง700จุดนะครับเราก็ไปต่ออย่างที่2ให้ดูจุดบอสนะครับว่ามีการบอสจริงไหมบอสแล้วต้องมีการคอนเฟิร์มด้วยแท่งเทียนด้วยนะครับอย่างจังหวะนี้ก็มีการคอนเฟิร์มด้วยแท่งเทียนเป็นแท่งแดงแข็งแรงตรงนี้เลยนะก็จะอยู่ในรูปแบบ Bearish Candle นั่นเองนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้ดูในส่วนของแนวทางก่อนหน้านี้เลยนะครับก็ใช้เหมือนกันนะฮะและอย่างที่3เราต้องวัดระยะในส่วนของสวิงใหม่ล่าสุดอันนี้ด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดระยะตั้งแต่จุดไฮลงมาหาจุดโลด้านล่างนี้หรือว่าทั้งสวิงนี้ไม่ถึง700จุดนะครับหรือว่าความกว้างมันเนี่ยไม่ถึง700จุดเราก็จะไม่ใช้เทรดนะครับก็ถือว่าไม่เข้าเงื่อนไขเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะทั้ง2สวิงต้องมีระยะที่กราฟวิ่งมากกว่า700จุดขึ้นไปถือว่าเข้าตรงตามเซตอัพเงื่อนไขเทรดแล้วก็อย่างที่4นะครับเราสามารถลากในส่วนของฟีโบเพื่อที่จะใช้เป็นจุด Key Level ที่จะใช้เข้าเทรดนั่นเองนะครับก็เหมือนกับในเซตอัพเทรดแรกของวันนี้ที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับก็สามารถปิดบวกทำกำไรมาได้56เหรียญนั่นเองเอาล่ะทีนี้เรามาดูจังหวะหน้าเทรดเซตอัพนี้กันต่อนะครับก็เปิดกราฟมาอย่างแรกเลยนะผมก็จะทำการวัดในส่วนของระยะสวิงของอดีตก่อนนะครับตอนนี้ก็ถือว่าเกิน700จุดนะครับอยู่ที่960กว่าจุดนะฮะแล้วก็ทีนี้ผมก็ทำการตีในส่วนของเส้นแนวนอนนะครับเอาไว้เป็นจุดบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็หลังจากนั้นผมก็มาวัดระยะในส่วนของสวิงล่าสุดตรงนี้นะฮะก็ได้ประมาณ900กว่าจุดเช่นกันนะครับจากจุดไฮลงมาหาจุดโลนะครับก็ถือว่าผ่านเงื่อนไขทั้งหมดนะฮะผมก็ทำการวางในส่วนของฟีโบเลยนะก็จะวางจากจุดไฮลงหาจุดโลนะครับก็จะได้ในส่วนของโซนรอคอย Key Level ทั้ง3โซนแล้วนั่นเองนะครับแล้วทีนี้เหมือนเดิมเลยนะผมก็จะตั้งในส่วนของเซลล์ลิมิตเอาไว้นะครับตรง 38.2 50แล้วก็ 61.8 ทั้ง3โซนนะครับเป็นโซนรอคอยที่จะเข้าเทรดนะครับตามเงื่อนไขนะฮะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังงงนะว่าผมใช้อะไรวัดระยะมันก็คือกรอบสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับก็ให้เพื่อนๆนะฮะกดเข้ามาที่ในส่วนของที่เป็นวงกลมสี่เหลี่ยมแล้วก็สามเหลี่ยมนะกดเข้ามานะหลังจากนั้นนะครับก็ให้คลิกตรงบวกตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาหาในส่วนของกรอบสี่เหลี่ยมนะครับก็จะอยู่ด้านล่างนะครับให้เพื่อนๆติ๊กเข้าไปตรงที่กรอบสี่เหลี่ยมได้เลยนะก็ให้เพื่อนๆนะครับกดค้างไว้เลยนะลากจากจุดไฮลงมาหาจุดโลนะครับหรือว่าลากจากจุดโลขึ้นไปหาจุดไฮก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะก็จะได้ตรงระยะด้านบนตรงนี้แสดงขึ้นมาโชว์ให้ได้รู้แล้วนั่นเองนะครับถ้าเกิน700จุดขึ้นไปนะครับก็สามารถใช้เทรดได้นะแต่ถ้าไม่ถึงนะเพื่อนๆก็ควรพิจารณาที่จะหาเซตอัพหน้าเทรดใหม่นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะลบนะครับก็สามารถติ๊กตรงที่กรอบสี่เหลี่ยมแล้วจะมีเมนูขึ้นมานะครับเพื่อนๆสังเกตไปที่ถังขยะนะครับก็กดได้เลยนะครับจะทำการลบในส่วนของกรอบที่เราเลือกไว้นั่นเองทีนี้เหมือนว่ากราฟจะขึ้นมารับในส่วนของออเดอร์แรกตรงโซน 38.2 แล้วนะครับก็ขึ้นมาแต่ปุ๊บเนี่ยมีการย่อลงไปทันทีเช่นกันนะเหมือนกับจังหวะก่อนหน้านี้เลยนะซึ่งถ้าเกิดว่ากราฟลงไปแบบนี้เนี่ยถ้าเลยในส่วนของเลเวล 25.6 ไปแล้วนะผมก็จะเริ่มทำการกันหน้าทุนแล้วนะครับเพื่อที่จะลดความเสี่ยงนะหรือว่าปิดประตูขาดทุนสำหรับออเดอร์นี้นะครับก็ตั้ง SL เอาไว้ตรงนี้เลยนะหลังจากตั้ง SL แล้วนะครับหน้าที่เราก็คือรออย่างเดียวเลยนะครับถ้ากราฟขึ้นมาเกี่ยวออเดอร์เดียวแบบนี้นะครับเราก็รอให้กราฟลงไปถึงสวิงโลด้านล่างนะครับก็จะเป็น TP ของออเดอร์นี้นั่นเองนะครับโอ้โหแป๊บเดียวเองนะครับกราฟกระชากขึ้นมาโดน
SL หน้าทุนเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับในออเดอร์นี้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยมาโดน BE นะครับ break even นะหรือว่าหน้าทุนของเรานะครับก็ออเดอร์นี้ไม่ขาดทุนนะถือว่าได้กำไรมาประมาณ10 เหรียญนั่นเองทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ากราฟนะยังไม่สามารถหลุดในส่วนของสวิงโลด้านล่างสุดตรงเลเวล0ของเราได้นะครับก็สามารถยังเทรดได้อยู่นะครับเพราะว่าเราเน้นเก็บสั้นนะอย่างตอนนี้กราฟขึ้นมาเทสที่เดิมของเรานะครับ 38.2 ผมก็ตั้งเซลล์ลิมิตเอาไว้เลยนะกราฟก็สามารถขึ้นมารับได้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมให้ทริคอย่างหนึ่งนะครับสำหรับในการเทรดรูปแบบ scalping เก็บสั้นๆแบบนี้1โซนของ key level เราสามารถเทรดได้2 ครั้งนั่นเองก็คืออย่างตอนแรกของผมเนี่ยเข้าไปแล้ว1 ไม้ถูกไหมครับแล้วก็กราฟขึ้นมาโดนหน้าทุนที่ตั้งไว้แล้วก็ตอนนี้กราฟก็สามารถขึ้นมาเทสเป็นครั้งที่2ได้แล้วในที่เดิมนะครับถ้าเกิดว่ากราฟลงไปอีกแล้วก็ผมตั้งหน้าทุนแล้วก็กราฟขึ้นมาโดนหน้าทุนอีกครั้งผมก็จะไม่สามารถเล่นโซนนี้ได้แล้วนะครับก็จะไม่ปลอดภัยแล้วกราฟอาจจะทะลุขึ้นไปเลยก็ได้นะฮะอันนี้ก็ฝากไว้นะครับส่วนโซนอื่นที่กราฟยังไม่สามารถขึ้นไปเกี่ยวได้เราก็รอต่อไปนะครับอย่าเพิ่งลบออเดอร์นะเพราะว่าตอนนี้กราฟยังไม่สามารถทะลุในส่วนของสวิงโลด้านล่างลงมาได้นะครับก็รอลุ้นว่าให้กราฟขึ้นไปรับออเดอร์ก่อนแล้วก็ค่อยทะลุลงมานะครับก็จะได้ครบแพทเทิร์นของการวิ่งเป็นขาลงนั่นเองนะครับทีนี้กราฟก็สามารถขึ้นมาเกี่ยวออเดอร์โซน50ของเราได้แล้วนั่นเองนะครับก็วอลลุ่มเป็นแท่งเขียวนะฮะมีแรงซื้อเข้ามานะครับทำให้เกี่ยวออเดอร์นี้ไปได้นะครับนิดเดียวนะครับจะถึงออเดอร์ 61.8 นะแต่ไม่ถึงนะครับก็มีการย่อลงก่อนแล้วก็จุดสำคัญไฮไลท์เลยนะที่ผมทำคลิป scalping นี้ขึ้นมานะเพราะว่าเราจะเก็บกำไรแบบสั้นๆนั่นเองนะอย่างตอนนี้ผมได้2ออเดอร์ใน2โซนแล้วถูกไหมครับทีนี้ผมก็รออย่างเดียวเลยนะรอให้กราฟย่อลงมาปิดฟ้าให้ได้ก่อนนะถ้าปิดฟ้าหมดผมก็จะปิดออเดอร์ทั้งหมดเลยนะครับก็ตอนนี้กราฟย่อลงมาต่ำกว่าในส่วนของโซน 38.2 แล้วผมก็ทำการกดตรงนี้แล้วก็ปิดสถานะที่กำไรเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นการ scalping โกทองคำแบบง่ายๆที่สามารถเก็บกำไรเข้าพอร์ตได้จริงๆนะครับเราอย่าเพิ่งหวังกำไรที่เยอะนะแรกๆนะพยายามเก็บกำไรให้เป็นก่อนนะครับเดี๋ยวพอร์ตมันก็จะโตตามกำไรของเรานั่นเองนะฮะแล้วก็ตอนนี้กราฟก็มีการกระชากลงมาแบบนี้อาจจะมีเพื่อนๆบางคนนะคิดในใจว่าทำไมยังไม่ถือต่อนะขายหมุงหรือเปล่าถูกไหมครับเพราะว่าหลังจากที่เราเก็บกำไรปุ๊บกราฟก็มีการกระชากลงมาทันทีเลยซึ่งผมอยากให้คิดแบบนี้นะครับใครจะว่าเราขายหมูก็ไม่เป็นไรนะเราเก็บกำไรเข้าพอร์ตให้เป็นก่อนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับสำหรับในส่วนของแนวทางเทคนิคนี้เพราะว่าเราไม่รู้อนาคตนะครับว่ากราฟมันจะลงต่อหรือว่าพุ่งขึ้นเลยนะหลังจากที่มารับออเดอร์แล้วขอแค่ฟ้าปุ๊บเราปิดปั๊บก็พอนะถือว่าเป็นการฝึกเก็บกำไรสั้นๆนะครับสำหรับในส่วนของ1 นาทีนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับกราฟ1 นาทีมันค่อนข้างสวิงนะครับถ้าเกิดมีรอบแบบนี้ให้เก็บกำไรไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปหาในส่วนของเทรดเซตอัพในการเทรดครั้งต่อๆไปนั่นเองนะครับซึ่งในการเทรดแบบนี้เนี่ย1 วันเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าสวิงที่เกิน700 จุดเนี่ยมีเยอะมากนะครับเพื่อนๆสามารถเทรดได้ทั้งวันเลยซึ่งตอนนี้นะครับกราฟก็มีการกระชากลงแรงแบบนี้เลยนะก็สามารถชนะในส่วนของสวิงโลของเราด้านล่างได้ถ้าแบบนี้ก็แปลว่าทำเทรดเซตอัพใหม่ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็สามารถลบในส่วนของเซลล์ลิมิตที่กราฟไม่สามารถขึ้นมาเกี่ยวได้นะก็ตรงนี้ผมก็ลบทิ้งได้เลยสรุปในส่วนของเทรดเซตอัพเมื่อกี้นะครับก็สามารถบวกเพิ่มมาได้อีก3ออเดอร์นะฮะก็สังเกตง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าถึงที่พี่แถบตรงนี้มันก็จะเป็นสีเขียวเนาะแล้วก็ถ้าโดน SL แถบตรงหน้านี้ก็จะเป็นสีแดงนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูต่อเนื่องเลยนะครับต่อจากสวิงเมื่อกี้เลยนะแล้วก็รู้ว่าสวิงก่อนหน้านี้มันถึง700 จุดอยู่แล้วนะเพราะว่าเราได้วัดก่อนที่จะเข้าเทรดนะฮะแต่เพื่อความชัวร์นะครับวัดอีกรอบก็ได้นะครับก็อยู่ประมาณ900 จุดสำหรับในส่วนของสวิงอดีตนะครับแล้วก็สวิงล่าสุดนี้นะอยู่ที่ประมาณ 1,200 กว่าจุดนั่นเองนะถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะถ้าเกิดว่าเกิน1,000 จุดขึ้นไปแล้วทีนี้ผมก็เหมือนเดิมเลยนะใช้ในส่วนของ Fibo Retracement นะครับเข้ามาช่วยในการวางโซนนะก็จะตีจากจุดไฮลงมาหาจุดโลของสวิงซิกแซกล่าสุดนะครับก็จะได้โซนรอคอย Key Level แล้วนั่นเองนะครับแต่จังหวะนี้เหมือนกับว่าขึ้นมาถึงในส่วนของโซนแรกแล้วนะผมก็ทำการกดเซลล์ลิมิตไปก่อนเลยนะต
ตรง 38.2 นั่นเองแล้วก็ผมก็ทำการวางในส่วนของเซลล์ลิมิตเอาไว้ตรงโซน50ตรงนี้นะฮะหลังจากนั้นแป๊บเดียวเองนะครับกราฟก็สามารถขึ้นมาเกี่ยวได้เช่นกันนะก็ทำให้ได้2โซนแล้วนะครับสำหรับในเทรดเซตอัพนี้หลังจากนั้นผมก็วางเผื่อเลยนะถึงโซนสุดท้ายนะครับ 61.8 วางเผื่อไว้ตามเทรดเซตอัพของเรานั่นเองนะครับซึ่งก็เหมือนเดิมเลยนะฮะเหมือนกับออเดอร์ที่แล้วนะครับเมื่อกราฟสามารถขึ้นมาเกี่ยวได้ถึง2ออเดอร์ใน2โซนผมก็จะรอแค่ฟ้านะหรือว่ารอให้กราฟลงมาต่ำกว่าในส่วนของออเดอร์แรก38.2 ให้ได้ก่อนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะทำการปิด position แล้วก็เก็บกำไรเข้าพอร์ตนั่นเองนะครับผมให้ทริคอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กลัวไม่ทันนะครับก็ให้เข้ามาที่หน้าซื้อขายรอได้เลยนะแล้วก็กด3จุดให้เมนูขึ้นมารอแบบนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเห็นตรงนี้สีฟ้าเมื่อไหร่นะก็ปิดได้เลยนะครับหรือว่าบวกฟ้าทั้งหมดก็สามารถปิดสถานะได้ทันทีนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกเนาะกราฟ1นาทีวิ่งค่อนข้างเร็วนะเพื่อนๆต้องมือเท่ากับกราฟนิดนึงนะครับหรือว่ามือเร็วนิดนึงนะถ้าจะเทรดในส่วนของแนวทางนี้นะครับอย่างในจังหวะนี้ของผมนะครับกราฟก็สามารถลงมาฟ้าได้ทั้งหมดแล้วนะก็เข้ามาที่หน้าคำสั่งนะครับแล้วก็ปิดสถานะที่กำไรเลยนะฮะแค่นี้นับก็เป็นการเก็บกำไรเข้าพอร์ตได้แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็หลังจากที่เก็บกำไรแล้วนะครับกราฟก็มีการกระชากขึ้นมาอีกนะปิดเป็นแท่งเขียวนะครับในโซนเดิมเลย 38.2 นะผมก็ทำการกดเซลล์ย้ำลงไปอีกครั้งหนึ่งนะในส่วนของโซนตรง 38.2 นะครับแล้วผมก็มีการตั้งเซลล์ลิมิตเอาไว้ตรงโซน 50 ไว้อีกรอบหนึ่งนะครับก็อย่างที่บอกไปเนาะว่า1โซนเซตอัพเนี่ยสามารถเทรดได้2ครั้งนั่นเองนะครับก็นี่เป็นครั้งที่2ของเซตอัพนี้แล้วในส่วนของโซน 38.2 แล้วก็ 50 นะครับถือว่ายังอยู่ในเงื่อนไขของการเทรดด้วย scalping เก็บสั้นๆของแนวทางนี้อยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นครั้งที่3ก็อาจจะมีความเสี่ยงแล้วนั่นเองนะครับทีนี้กราฟก็ขึ้นมารับในส่วนของโซนที่2 50ได้เหมือนกันนะก็รอลุ้นว่าจะถึงในส่วนของโซนที่3 61.8 หรือไม่นะครับถ้าเกิดว่ากราฟขึ้นมาถึงนะเราต้องตั้งในส่วนของ SL เอาไว้แล้วแหละนะครับสำหรับ SL ผมยังไม่ได้พูดเลยเนาะว่าตั้งตรงไหนนะครับก็เดี๋ยวจังหวะนี้แหละอาจจะได้ตั้ง SL นะครับพูดไม่ทันขาดคำนะกราฟก็สามารถขึ้นมาเกี่ยวออเดอร์ที่3นะครับ 61.8 โซนสุดท้ายได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้ากราฟมาทรงแบบนี้นะครับเกี่ยวได้ทั้ง3ออเดอร์ของเราใน3โซนนะครับปกติแล้วในส่วนของแนวทางที่ดูรูปแบบเทรน5นาทีแล้วก็มาเทรด1นาทีนับผมก็จะเก็บกำไรตรง 11.8 ถูกไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยเราไม่ได้ดูในส่วนของแนวทาง5นาทีนำทางก่อนนะเราก็จะเก็บสั้นๆเหมือนเดิมเลยนะครับถ้าเกิดฟ้าทั้ง3ออเดอร์ก็จะปิดกำไรได้ทั้งหมดนะครับก็ตามคอนเซปต์เราเลยนะ scalping เก็บสั้นๆในโซนนะครับก็ผมจะตั้งในส่วนของ TP เอาไว้ก่อนนะครับเพื่อกดไม่ทันเราก็สามารถตั้ง TP ได้นะผมก็ลืมบอกไปนะสำหรับคนที่อาจจะปิดเองไม่ทันนะก็สามารถตั้ง TP ได้นะครับอย่างตอนนี้ของผมเนี่ยจะตั้ง TP เอาไว้ตรงเลยในส่วนของออเดอร์แรกมาหน่อยนะครับก็จะตั้งให้ได้กำไรนิดเดียวเองนะเพื่อที่จะเป็นจุดเมคอัพในการ TP ของออเดอร์2และออเดอร์3นะครับอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นตอนนี้นะผมก็ตั้งเอาไว้ทั้ง3ออเดอร์เลยเอาไว้ตรงจุดเดียวกันเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ SL นะผมก็จะวางไว้ตรงสวิงไฮด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็ลากมาวางไว้ทั้ง3ออเดอร์เลยนะครับก็เป็นจุดยอมแพ้ของเทรดเซตอัพนี้นะครับซึ่งผมขอย้ำนะถ้าเกิดว่าจะเทรดแนวทางนี้เราต้องมีจุดยอมแพ้ที่ชัดเจนนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีจุดยอมแพ้นะอาจจะนำไปสู่พอร์ตแตกได้นะครับกำไรที่เคยเก็บมาได้ก่อนหน้านี้มันก็จะสูญเปล่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยนั่นเองนะครับA few minutes later โอเคหลังจากที่นั่งรอสักพักหนึ่งนะตอนนี้กราฟก็มีการย่อลงปิดแท่งแดงมาได้นะครับแล้วก็แท่งนี้เหมือนกับว่าใกล้จะถึง TP แล้วนิดเดียวถึง TP เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็ถึง TP ทั้ง3ออเดอร์นะอย่างสวยงามเลยนะครับก็สามารถปิดบวกทำกำไรเพิ่มมาได้อีก3ออเดอร์นั่นเองนะครับเรามาดูแพทเทิร์นเทรดขาขึ้นกันบ้างนะครับเมื่อกี้เทรดขาลงยาวๆเลยนะไม่มีจังหวะที่กราฟปรับตัวขึ้นเลยนะครับจังหวะนี้เนี่ยก็เปิดมาเจอพอดีนะถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะผมก็จะทำการวัดในส่วนของสวิงของซิกแซกในอดีตก่อนนะครับ
ซึ่งจังหวะนี้เนี่ยผมก็วัดมาได้ประมาณ800กว่าจุดเลยนะสำหรับในส่วนของสวิงนี้นะซึ่งเหตุผลที่ใช้สวิงนี้นะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะตอนนี้กราฟวิ่งไปในทิศทางไหนเอ่ยกำลังวิ่งขึ้นถูกไหมครับแล้วก็เพื่อนๆเห็นเส้นสีขาวตรงนี้ไหมผมก็ทำการวางเอาไว้แล้วนะครับเป็นจุดบอสนั่นเองนะครับก็ช่วงนี้กราฟมีการบอสขึ้นนั่นเองผมก็เลยใช้ในส่วนของสวิงอันนี้นะครับซึ่งสวิงล่าสุดตอนนี้นะผมก็ลองวัดมาได้นะระยะก็ประมาณ 1,300 กว่าจุดนั่นเองถือว่าเป็นเรนจ์ระยะที่ค่อนข้างสวยเลยนะเกิน1,000 จุดขึ้นไปนะทีนี้ผมก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับใช้ในส่วนของ Fibo Retracement เข้ามาช่วยนะครับก็ถ้าเป็นรูปแบบขาขึ้นก็จะตีจากจุดโลไปหาจุดไฮของสวิงซิกแซกล่าสุดนะครับก็จะได้โซนรอคอยคีย์เลเวลแล้วนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นผมก็ทำการวางในส่วนของ Buy Limit เอาไว้ทั้ง3โซนแบบนี้เลยนะครับทีนี้เหมือนกับว่ากราฟสามารถลงมารับในส่วนของโซนแรก 38.2 ได้แล้วนั่นเองนะครับก็หลังจากที่ลงมาแตะปุ๊บเนี่ยเด้งขึ้นทันทีเลยนะครับอันนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่ามีแรงซื้อพอสมควรนะฮะทีนี้ผมก็ทำการเข้ามาที่หน้าซื้อขายนะฮะแล้วก็ตอนนี้กำไรก็บวกมาประมาณ30 กว่าเหรียญแล้วนะครับจะ40 เหรียญแล้วเนาะซึ่งผมก็ค่อนข้างพอใจแล้วนะผมก็ทำการปิดกำไรทันทีเลยนะฮะเพราะว่าในวันนี้เนี่ยผมตั้งเป้าหมายไว้ประมาณ330 เหรียญนะครับหรือว่าประมาณ 10,000 บาทไทยนั่นเองนะครับถือว่าปิดบวกตามเป้าหมายที่คาดหวังไว้นะครับสำหรับในวันนี้โดยวิธีการ scalping เก็บสั้นๆรายวันแบบนี้เนี่ยผมแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าเราพอใจกำไรที่เท่าไหร่ก็สามารถปิดไปก่อนได้เลยนะหรือว่าอย่างที่ผมบอกเนาะเก็บกำไรเข้าพอร์ตก่อนนะครับถึงแม้ว่าจะขายหมูก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็เห็นตัวกำไรแล้วก็ยอดเงินในบัญชีของเราจริงๆในช่วงแรกๆพยายามฝึกฝนเก็บกำไรสั้นๆให้เป็นก่อนพอถึงจุดหนึ่งมีเงินสะสมเยอะนะเราก็สามารถแบ่งมาจัดการได้หลายพอร์ตนะครับก็จะได้สบายใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะที่ผมอยากให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะหลังจากที่ดูคลิปจบไม่ใช่ว่าไปเทรดเงินจริงเลยนะอันนี้ก็ไม่ควรนะครับอย่างน้อยเพื่อนๆต้องลองแบ็กเทสหรือว่าลองนำไปฝึกฝนให้ชินก่อนนะครับสำหรับใน1 นาทีเนี่ยมันค่อนข้างเร็วเนาะกราฟมันจะสวิงขึ้นสวิงลงตลอดเวลาเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังจิตไม่แข็งหรือว่าใจไม่แข็งพอนะครับผมก็แนะนำให้ไปเทรดในส่วนของไทม์เฟรมที่มันใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งผมก็ได้ทำเอาไว้ให้แล้วนะฮะในส่วนของ Playlist วิดีโอตรงนี้นะครับก็เป็นรูปแบบการเทรดลักษณะคล้ายๆแบบนี้แหละแต่จะถือยาวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับก็ลองดูก่อนได้นะฮะโอเคนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ปิดบวกทำกำไร342 เหรียญหรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,600 กว่าบาทไทยนั่นเอง และถ้าเพื่อนๆดูมาถึงตอนนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้มีเวลาอยู่หน้าจอแต่อยากเทรดแนวทางในคลิปนี้จริงๆผมก็มีในส่วนของกลุ่ม Signal Alert แจ้งเตือนในการหาจุดบอสแล้วก็ช็อคตอนที่กราฟสามารถชนะสวิงก่อนหน้าได้โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องเฝ้าจอรอเลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับก็สามารถสแกน QR Code ตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยสุดท้ายนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะผมก็ได้ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะฮะและที่สำคัญเลยถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีใหม่อย่าลืมนะใส่รหัสพาร์ทเนอร์ MTT 123ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจตรงส่วนไหนนะก็สามารถพิมพ์สอบถามเข้ามาที่ใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะเดี๋ยวผมก็จะอ่านแล้วก็จะตอบกลับทุกคอมเมนต์เลย